โรงเรียนเอกชนลูกไปวันแรกให้ลูกเรากินขนมอยู่บ้านเนี่ยดีกว่าเก็บไปใช้อย่างอื่นที่เป็นสิทธิ์เก่าถ้าเกิดเหตุจะลามาได้อย่างไรเนี่ยครับใช่แต่ที่เดี๋ยวดูให้ให้ดูก่อนเลยให้ดูก่อนนี่ร้าวเจ้าของบ้านอยู่ให้เอาขึ้นเลยร้าวแล้วครับร้าวเรื่องร้าวเป็นใหญ่ทหารควบคุมอำเภอวชิระบารมีครับขอบคุณเอาตามกลุ่มแล้วท่านนะช่างภาพตามคุณแก่อยู่ทีเดียวพูดตรงนะคะพูดสักหน่อยกันก็ร่วมกันนะแล้วก็มาร่วมกันนะครับเนี่ยนำเรียนท่านองค์พระจาก